ต้นกล้าวินกดเรคคอร์ดให้เรานะตอนนี้การบันทึกเริ่มละโอเคได้ทุกคนนะตอนนี้การบันทึกเริ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยว15ก็อยากจะถูกเรคคอร์ดเอาไว้ในนี้ใช่いらっしゃいませいらっしゃいませปานิจิระปานิจิระดูแล้วนี่ลองว่าได้ยิน Hello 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 ありがとうございます皆さんお元気ですかใครพูดเองจริงแล้วไม่ตามหลักครับนี่ออกเต็มก็วันนี้ขอสวัสดีน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่การเรียนแคมคลาส 1นะครับอีกไม่นานเราจะเริ่มกันแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับใกล้พอไหมครับพี่วินเนอร์รีบไหมครับพี่วินเนอร์โอเคนะครับจุ๊บไม่เลยสงสัยอะไรเพราะว่าไมค์ตัวเครื่องมันต้องจะเป็นต้องพูดใกล้ๆไมค์ตรงนี้โอ้สงสัยว่าอะไรครับโสดครับไม่รู้วันนี้น่าจะได้ปะแล้วซอยคืออะไรของแข่งรถหรือของแข่งยูที่ซอยก็คือ1 ทีไปเป็น2 เอกโอเคครับこんにちは、皆さん。今日はカルクラス1の勉強します。勉強します。じゃあ、ต
เลขพอดีเลยมีกดเลยไม่เดี๋ยวมันกดออกระหว่างเราก็เติมน้ำตาลไปด้วยนี่ บอกวิ่งไปซื้อให้ ได้อยู่ ถ้าไม่กล้ายกมือขาดังก็ยกมือเรียกข้างหลังเช่นมีเป็นต้นคำถามว่ามึงหารข้อเด็กโง่เลยไว้ตัวสองหารอีกตัดกันแล้วอ๋อคือข้อนี้ข้อนี้ก็หารโง่เลยเว้ยไม่ถูกเขาก็แบบยังไงว่าถ้ามันตัดมันจะตัดตัวนี้เอาง่ายเลยก็คือเอามาเป็นหารกันเลยหมดสามารถตัดได้มันตัดไม่ได้หรอกหัวตัดหัวมันต้องการเอาส่วนนี้ต้องให้หัวความแค่นี้ต้องบอกว่าคือที่เกตนะครับสองส่วนในนี้คือรวมกับที่เกตเป็นทางนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าในการทางเดินข้อนี้รวมต่อโอ้แย่เลยจังหวะนี้คือดีคือมึงรู้เราทำมันเกิดอะไรตรงนี้ผิดมันไม่ถูกใจเลยตรงนี้ผิดมันผิดมันคือเพราะตัวหารกันมันคือเรากับเองเราทำไม่ได้ไม่ได้เลยเป็นรถกำลังไม่คือมันก็จะปรับเลขที่มันรับเลขที่จะรับการหารกันในข้อเลขที่จะรับลบกันด้วยแต่ทีนี้เอาเลขข้างหน้าที่ไหนควรที่จะรับเลขมันเขาไม่ต้องการมันต้องการง่ายตอนแรกคือว่าจะตอนนี้ก็ต้องแบบมาดูกับกูต้องยืมเขาว่ามาอยู่วันไหนจะมาถามไม่แต่งบายที่สมุดอ่ะยืดให้เลยไม่ถึงกับว่าคุณเลยขาดยืดทางก่อนมันได้ลงตกเราผ่านสี่ระบบการตั้งข้างบนเป็นหนึ่งข้างล่างเป็นสองข้างล่างเป็นสองทีนี้มันเป็นหนึ่งอย่าลืมนะว่าหนึ่งหารด้วยอีกกำลังอีกอ่ะมันได้เท่าก็หาก็ถือว่าก็ก็เราเนี่ยมันจะมีในกรณีแบบทีนี้ก็สงสัยอยู่ว่าเป็นจริงมาจากไหนเป็นการต้องการอ๋อมันเขียนได้ยังไงเขียนเรียกเลยการดีเกมอันนี้บ้านบอกล่างมันจะเป็นมากอุ้ยจำอย่างเริ่มแล้วเนาะ
โอเคทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การติววิชาแคล1กันนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาติวเรื่องอินทิเกรตพื้นฐานอินทิเกรตตัวแปร u อินทิเกรตบายพาสนะ ส่วนช่วงที่2เดี๋ยวพี่จะมอบหมายหน้าที่ติวให้พี่ต้นกล้า โอเคไหมมาเริ่มกันเลยสำหรับอินทิเกรตขั้นพื้นฐานเราก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็ค่าอะไรที่เป็นค่าคงที่อะไรก็ตามที่เป็นค่าคงที่อินทิเกรตมาก็จะได้เป็นอินทิเกรตมาก็ได้เป็นค่าคงที่กับตัวแปรอย่างนี้แป๊บนึงเขียนผิดอันนี้น้องๆน่าจะทำกันไปก่อนแล้วใช่ไหมทุกคนโอเคในส่วนของข้อนี้ก็เราจะมองว่าในส่วนของพายเนี่ยเป็นค่าของตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมเลยต่อมาจะเป็นในส่วนของเลขยกกำลังแล้วสำหรับเลขยกกำลังเราจะต้องเข้าสู่ส่วนนี้แป๊บนึงนะนี่ตัวนี้นะทุกคนซึ่งพอเราอินทิเกรตมาแล้วเราก็ทำตามสูตรเลยก็คืออินทิเกรตจะเท่ากับก่อนอื่นเราจะต้องถ้าจะบวกลบเศษส่วนเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะก็คือคูณ2เข้าไปทั้งสองตัวเลยอย่างนี้แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นเลขหน่วยอันนี้เราจะมโนว่ามันส่วน1นะแล้วก็จะได้คูณ2เข้าไปได้ง่ายๆเลยแล้วพอเรารวมกันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาแต่ก็รูปมันไม่ค่อยสวยเนาะเราอยากให้รูปสวยแล้วก็แค่เปลี่ยนจากได้ย้ายไอตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนโดยการสลับเศษและส่วนลงมาโอเคที่จริงเราการสับเศษสัดส่วนเนี่ยมันก็มีที่มาที่ว่ามันเป็นหารเศษส่วนเนาะเวลาเราหารเศษส่วนเราจะต้องย้ายเศษกับส่วนลงมาด้วยแบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวพี่แปลงรูปให้
เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วมันก็จะได้เป็นรูปที่พี่คิดออกมาเป็นตัวด้านล่าง ก็คือตัวนี้ โอเคข้อต่อไปก็ เราจะต้องแปลงตัวของรากตัวนี้ก่อน ให้เป็นเลขยกกำลังโดยที่ อะไรก็ตามที่ยกที่รูทอะไรก็ตามที่อันนี้เนาะมันจะเท่ากับนี่อย่างนี้ หรือมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ซึ่งในรอบนี้ซึ่งในโจทย์ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะ54แล้วต่อมาก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือสูตรเหมือนข้อข้างบน ก็คือสูตรนี้ทำเหมือนเดิมเลยคือทำให้ส่วนเท่ากันแต่ส่วนประกอบการก็จะได้อยู่ที่8/3แล้วก็เราต้องการให้มันสวยๆเนาะเราก็แค่กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปประมาณนี้ลืมบวก4เดี๋ยวโดนหักคะแนน
ข้อต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้มันแค่สลับมาอยู่เป็นตัวส่วนเฉยๆเราก็แค่แปลงให้มันเป็นแยกยกกำลังเหมือนเดิมแล้วเนื่องจากมันอยู่ด้านล่างเราเลยต้องย้ายมาข้างบนและทำให้แยกยกกำลังติดลบทุกครั้งที่ย้ายแยกยกกำลังต้องติดลบนะอย่าลืมแล้วก็เข้าสู่สูตรเหมือนเดิมสูตรนี้เหมือนเดิมเลยทำให้ส่วนมันเท่ากันแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจัดรูปให้สวยโอเคพี่สปีดไวไปก็บอกได้นะแต่พี่อาจจะเร่งสปีดตัวเองลดสปีดตัวเองให้ช้าลงทุกคนจดเสร็จแล้วเนาะโอเคถือว่าเสร็จต่อไปก็คราวนี้ทำไงดีมันมีทั้งเลขยกกำลังกับตัวรู้อยู่ข้างหน้าก็สำหรับอันนี้พี่ก็อยากให้น้องๆแปลงเป็นแบบนี้อืมแปลงอันตัวนี้เป็นหน่วยสอนเลยก็ได้ซึ่งเวลาที่อันนี้คูณกันฐานคูณกันเลขยกกำลังก็จะบวกกันนะ
เหมือนเดิมเลยทำส่วนให้เท่ากัน แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเข้าสู่สูตรทำส่วนให้เท่ากันจัดให้ดูมันสวยขึ้นแล้วก็เสร็จแล้ว ข้อต่อไปก็ คราวนี้น้องๆจะต้องใช้วิธีการกระจายเข้าไปคูณตัวข้างในซึ่งพอกระจายเข้าไปแล้วมันก็จะได้เป็นซึ่งก็เลขยกกำลังก็ฐานเหมือนกันเลขฐานเหมือนกันคูณกันเลขยกกำลังก็ต้องเอามาบวกกันแล้วก็จะได้เป็น 7x x 7 x ยกกำลัง7แล้วก็บวกกับตัวนี้คูณกับ1ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็แค่ได้ตัวมันเองขั้นตอนต่อไปก็เราจะกระจายอินทิเกรตเข้าไปแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมทั้งสองตัวเนี้ยแล้วก็เข้าสู่สูตรนี้เหมือนเดิมเลย
ซึ่งเมื่อคิดออกมาแล้วก็จะได้ x ยกกำลัง8ส่วน8แล้วก็บวกกับ x ยกกำลัง6ส่วน6บวก4โอเคข้อต่อไป ข้อนี้ก็ เดี๋ยวเราจะแยกตัวนี้ออกมา ซึ่งไอ้รูปนี้ก็คือรูปนี้ มันคือการบวกลบเศษส่วนปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราแค่เขียนร่วมมันเข้ามาเฉยซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำอินทิเกรตโอ้โอ้ก็เลยเปลี่ยน ซึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือทำให้มันเป็นเลขยกกำลัง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะย้ายตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน ทุกครั้งที่ย้ายขึ้นไปก็เลขยกกำลังต้องติดลบด้วย หลังจากนั้นก็ทำการรวมกันเลย อะไรก็ตามที่อยู่โดดๆนี้เราจะนิยามว่ามันยกกำลังหนึ่งนะ
นี้ไม่มีอะไรเท่าเดิม หลังจากนั้นก็ทำให้ตรงนี้ส่วนมันเท่ากัน แล้วก็ลบกันได้เลย พอหลังจากรวมเสร็จปุ๊บเราก็กระจายอินทิเกรตเข้าไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมเข้าสู่สูตรนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็นพอเอามาบวกกันเราก็จะได้เป็นx ยกกำลัง3/2ส่วน3/2แล้วก็ x ยกกำลัง1/2ส่วน1/2นะเสร็จปุ๊บก็เราจะจัดรูปให้มันสวยโอเคเสร็จแล้วฮะ
งั้นเดี๋ยวจะสปีดรันแล้วนะ เพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้ยหายอีกละไป อันนี้ก็ โอ้กดผิด โอ้ อ้าวพี่ใจเย็นพี่ อือหือโอ้อีกแล้ว ลืมเปลี่ยนประมาณนี้เหมือนเดิมเลย แยกปึ๊บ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 เอ้ยเปิดผิดเอ้ยเขียนผิดปึ๊บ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 ลายมืออาจจะไม่สวยแต่ไม่เป็นไรน้องๆอ่านออกอยู่แล้วไปต่อเลยก็เหมือนเดิมเลยโอ้มันตัดกันได้ตัดปึ๊บตัดได้อีกไหมก็ตัดได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเน้นตรงนี้นิดนึงปึ๊บเดี๋ยวไม่ต้องเน้นดีไม่ต้องหรอกไปเลยปึ๊บจุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็แค่แปลงออกมาเป็นแบบนี้ตามที่พี่บอกเลยอะไรก็ตามที่มีรากก็ทำให้เป็นยกกำลัง1/2ซะเราจะได้คิดง่ายขึ้นแล้วก็ทำการกระจายอินทิเกรตเข้าไปลืมเขียนสีหรือเปล่าไม่โอเคไม่ลืมแวบโอเคต่อรูดเข้าสูตรโอเคงั้นเดี๋ยวข้อนี้เสร็จเดี๋ยวพี่ข้ามไปข้อ12แล้วก็พี่จะให้การบ้านเป็นข้อนี้ ข้อที่13แล้วกันแล้วก็ข้อที่11พี่ก็ขอให้น้องๆเอาไปเป็นการบ้านแล้วกันนะปึ๊บก็เงียบตึ๊บโอเคเข้าสู่สูตรฮึบช่วยลายมนต์วิเศษคิดออกมาได้เป็นแบบนี้บวก4อย่าลืมบวก4เด้อไม่เอาดีกว่า11ไม่ต้องเป็นการบ้านแล้ว12เป็นการบ้านดีกว่าในรอบนี้ก็เราจะอินทิเกรตก่อนย้าย x กำลัง3ขึ้นไปก็3ก็จะติดลบปุ๊บเสร็จปุ๊บเราจะอันนี้อินทิเกรตซึ่งเราก็จะได้เป็นปาบชุบ
ปุ๊บลบสองลบสองลบสองโอเคปึ๊บถัดมาขั้นตอนต่อไปปึ๊บกดผิดขั้นมาต่อมาก็เราก็จะใช้ตัวนี้คิดต่อฮึบฮึบชวบป้าบเข้าไปมีอะไรบ้างนะโอเค10ถามว่าเรารู้ทำไมพี่ถึงรู้ล่ะว่า x เท่ากับ1เท่ากับ0ตรงนี้น้องดูตรงนี้เลยซึ่งเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้มาแทนไอ้2ตัวเนี้ยมาแทนจะทำอะไรแบบประมวลผลไม่ทันไปชวบใส่เข้ามาใส่เข้ามาให้หมดแล้วก็จะลบนะน้องอย่าไปคูณหารเด้อก็อะไรต่อนะลืม0ก็0ไป0จึ๊บซึ่งเราจะทางนี้เสร็จปุ๊บก็เราก็จะได้คำตอบมาเป็น1เป็นต้นไม่ต้องบวก c นะถ้าสมมติจำกัดเขตไม่ต้องบวก c ถ้าบวก c เข้าไปก็จะผิดอย่าลืมไปทำข้อที่2ข้อที่3นะโอเคไหมเดี๋ยวพี่ค้างหน้านี้ไว้ก่อนแป๊บนึงข้อต่อไปข้อนี้ไม่ยากเห็นหน้าตามันจะยากแต่มันไม่ยากเลยจริงๆนะพี่พูดจริงไม่เคยออกไปกดผิดจะไปลบหน้าเปล่าทำไมล่ะไปต่อไปนี้ต้องใช้วิชามารนะน้องๆวิชามารหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ปึ๊บใช้สูตรนี้เด้อไฮไลท์เน้นไปเราก็ใช้สูตรนี้กับอันนี้ซึ่งหน้าเราก็คือตัวนี้หลังเราคือตัวนี้ไปเริ่มเลยหน้ากำลัง2คืออะไร 3x ทั้งหมดยกกำลัง2ปึ๊บ2หน้าหลังบวกเขียนไม่สวยช่างมันเถอะบวกหลังกำลัง2ชิปได้เลยเราก็แค่หลังจากนั้นก็คิดต่อปึ๊บ9กำลัง2ที่เป็น9กำลัง2พี่กระจาย2เข้าไปนะแล้วก็คูณได้30เสร็จปุ๊บอันนี้ก็ได้25ช่วยปรับ10เสร็จปุ๊บทำอะไรต่อเหมือนเดิมเลยน้องกระจายมันเข้าไปกระจายอินทิเกรตเข้าไปแจกกันให้ทั่วถึงอย่าลืมแม้แต่ตัวเดียวลืมเขียน dx
ให้สปีดโอเคแล้วก็เหมือนเดิมเลย เราต้องเตะไอ้พวกที่เป็นค่าของตัวออกไปเพราะว่ามันไม่ใช่พวกเดียวกับเราเอาออกไปอย่าให้มันอยู่กับเราปึ๊บออกมาจึ๊บปึ๊บชวงขั้นต่อไปก็แค่ทำเหมือนเดิมเลยปึ๊บเข้าสู่สูตรนี้นะไปอะไรนะอ๋อใส่มันเข้าไปไม่อยากปึ๊บเงียบปึ๊บแล้วเราก็รวมเลขง่ายๆสวยๆโอ้ยเลข5ผิดเพี้ยนโอ้มันยังเหลือเศษส่วนอยู่พี่ไม่ชอบเลยเสร็จแบตเหลือ65แล้วอ่ะจะได้ไหมวะมาทุกคนจดทันใช่ไหมเดี๋ยวพี่ค้างไว้นี่อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันให้เวลา30 วิโอเคไปได้พี่ให้ข้อนี้ไปกันบ้านน้องๆแล้วกันเดี๋ยวพี่มาใกล้ข้อนี้เดี๋ยวพี่ขอสอนตอนไปต่อไปเราต้องให้เขาเป็นสาวเวทมนต์ต้องทำให้เขาเป็นสาวเวทมนต์แปลงเขาเป็นสาวเวทมนต์ตัวยูซะไปอ้าวอีกแล้วไปต่อเลือกใครดีน้องๆต้องเลือกนะว่าจะเอาตัวไหนแต่พี่ขอเลือกตัวที่มันดูยากๆจึ๊บดิบได้0ดิบได้0นะดิบนี่ได้อะไรได้ดิบนี้ได้อะไรได้5 4โอเคเรียบร้อยมันก็จะที่จริงมันก็เท่ากับอันนี้แหละไม่ต้องเขียน0หรอกลบ
อืมทำไงดีอ๋อโอเค เราต้องการแค่ u ตัวเดียว u ตัวเดียวเอามันขึ้นไปเตะมันขึ้นไปให้มันไปอยู่กับอันนั้นซะโอเคแล้วเราก็ได้ตัวนึงมา ซึ่งเราจำแรงให้ไอตัวเราจำแรงให้ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัว u เนาะเขียนไปซึ่งไอตัวนี้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวพี่เขียนให้มันเข้าใจง่ายกันหน่อยแวบมันคือตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันทั้งสองนี้เหมือนกันแล้วก็แทนค่าได้เลยก็จะเป็น swap du เสร็จปุ๊บเราจะเข้าสู่สูตรไหนวะสูตรนี้สูตรสูตรเดิมเลยปึ๊บแทงทำมันออกมาบวก1ปึ๊บบวก4แล้วเราก็จะได้เป็น u 4แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นตัวแปร u เนาะแล้วก็แค่เอาตัวนี้อ้าวขอโทษอ้าวโอเคแล้วก็แค่เอาตัวนี้ swap มาแทนตัว u เพราะว่าเราให้มันเป็น u เนาะเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับวงเล็บด้วยปึ๊บ concatenation เรียบร้อยโอเคต่อไปพี่ขอข้ามไปข้อนี้เลยแล้วกันข้อ3นะข้อ2น้องข้อ2น้องจะไปทำเล่นๆก็ได้พี่ขอทำแค่ข้อเลขคี่แล้วกันหรือว่าเป็นการบ้านเป็นการบ้านดีกว่าให้การบ้านเยอะจังไหนบอกจะไม่ให้การบ้านไหนบอกน้องไปแล้วว่าให้ข้อเดียวสรุปให้เต็มเลยโอเคไม่มีอย่าทักถามนะ เอาแค่3ข้อแล้วกันนะทุกคนไม่เอาแค่3ข้อนี้แหละไม่4ข้อนี่หว่าลืมมีข้อนี้ด้วยขอโทษนะน้องๆไม่ทันจริงๆไปคอร์สเราขอแฟนเธอเป็นตัว U ได้ไหมน่าจะได้แหละเนาะโอเคไปชุบปะมันไม่เห็นตรงสูตรมันไม่เห็นตรงเลยแบบเราอุตส่าห์ให้ตัวนี้เป็น U แล้วแต่ก็ยังแบบไม่เห็นใกล้เคียงเลยเพราะอะไรเพราะว่ามีบางคนแอบอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้ระหว่าง cos กับ dx พี่ทีเอข้างหลังเกิดอะไรขึ้นครับถ้ามีดีเราให้เป็นนี่ก็ดีกัน ดีอยู่เลยเหรอเป็นดีเลยที่จริงแล้วอะระหว่างข้างกลางตัวเนี้ยมีคนแอบอยู่ก็คือ1มันก็คือ1dx นั่นแหละซึ่งวิธีการที่เราจะทำให้มันกลายเราสามารถแทนตัวแปรเข้าไปได้ก็เตะเลข5ลงไป
เอามันออกไปโอเค แล้วก็จะได้ตัวนี้มาชวบกดผิดชวิงใหม่อยู่เลยสิชวบปุ๊บแล้วเราก็แทนลงไปเพราะว่า dx มันคือ du ส่วน 5แล้วก็เหมือนเดิมไอตัวเนี้ยกดผิดหายเลยไปซึ่งไอตัวนี้ก็คือ1/5คูณdu ไปเนื่องจากไอตัวนี้เป็นค่าของตัวเราเต็มเอาไปมันไม่ใช่ตัวเดียวกับเราแล้วเราก็จะเหลือแค่นี้เหลือกันแค่เรา2 คนเราก็จะสวีทกันได้ถ้าเราอยู่กัน2 คนหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่สูตรเลยตัวนี้หน้าตาคล้ายคลึงกับใครหนอคนนี้สินะนี่เองเราก็จะใช้สูตรนี้ชวบออกมาเป็นพึบเท่ากับไม่ใช่เป็นตัวที่เท่ากับได้ไงบวก 4เอาละต่อไปแทน u ให้มันกลับมาเป็นร่างเดิมของมันร่างเดิมของมันก็คือ 5x ก็ใช้ 5x ลงไปแล้วก็บวก 4จบให้เวลา30 วิในการจดโอเคต่อเลยตัว e นี่นะพี่ e ครับขอเอา100x มาเป็นตัว u นะแล้วทำไมต้องเป็นตัว v ล่ะตัว x สิโอเคเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมเลยดีฟแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น100ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะพี่ลืมบอกตัวนี้มีคนแอบขั้นกลางกันแล้วก็คือ1ปึ๊บเราก็ตบอันนี้เข้าลงไปสิส่ง100ลงไปอยู่ส่ง100ลงไปเอา x ขึ้นมาจึ๊บเสร็จปุ๊บเงียบ e มันจะเป็น u แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น u ส่วน100 เสร็จปุ๊บเราก็จะเดี๋ยวนะเหมือนเดิมเลยตัวนี้คือคูณ du ไอตัวนี้ตัวค่าของตัวเตะไปตรงนี้เข้าสู่สูตรทำตัวนี้เลยเงียบใช้สูตรนี้ตอนนี้คือน้องๆน่าจะงงแล้วลืมลบขอโทษโอเคขอดูอีกรอบลืมชวบeu บวก c u ยังไม่กลายเป็นอันนี้เลย u ยังไม่แปลงร่างเลยแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปเลย
เสร็จแล้ว ให้เวลา30 วิจด ต่อเลย เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี เอาตัวยากสุดแล้วกัน ไม่อยากคิดเยอะไปฮึบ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 ชวิงดิบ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 ได้เลยนะ ดิบได้นี้เอากดผิด โอ้โอ้ฮึลงมา เหมือนตัวอะไรนะโอเค มันเหมือนตัวบนแล้ว พี่เขียนผิดอีกแล้ว ไปเราก็เตะ dx ขึ้นไป เตะ dx ขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กดมันเท่ากับตรงนี้ มันก็จะเป็น ex ส่วน u du ซึ่งไอตัวนี้ก็คือตัวนี้เราก็ไม่สิถูกแล้ว ไม่สิ อย่างนี้ฮึบฮึบชเวงคราวนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางเราแล้ว เราก็เข้าสู่สูตรไหน สูตรนี้ ใช้สูตรนี้เด้อป่ะ เราก็จะได้เป็นกดผิดฮึบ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 ชวงแล้วเราก็แค่แทน u ลงไป u เราคือนี่เสร็จแล้ว ให้เวลาจด30 วิข้อต่อไปชวบข้อนี้พี่เศษใส่ไข่สำหรับจากพี่ต้นกล้ามา เราเลือกใครเป็นอันนี้ดี เลือกตัวข้างในละกัน ง่ายดีปึ๊บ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 ป้านี่ได้แล้วไม่ใช่ได้4สิทำอะไรของเราปึ๊บคราวนี้เหมือนตัวบนแล้วก็ du เท่ากับชเวฟปึ๊บชึบ
มันก็จะเหลือแค่ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็แปลงเหมือนเดิมใช้เรื่องเมื่อกี้ใช้เรื่องอินทิเกรตพื้นฐานแปลงเป็นตัวนี้ปึ๊บขึ้นไปแล้วก็เตะมันขึ้นไปชึบแล้วก็เข้าสู่สูตรไหนสูตรนี้ปึ๊บบวก4โอเคลงได้อีกปึ๊บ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 ตืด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 จัดรูปฟืบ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 ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็นแทนอันนี้ลงไปแทนตัวนี้ลงไปฮูฮูเสร็จแล้วต่อไป let's go บายพาสโอเคจบไปอยู่ละข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วฮึบเลือกตัวไหนดีเลือกใครดีเลือกเธอดีไหมนี่เลือกตัวนี้ดีกว่าฮึบอินทิเกรตได้ 2x du เท่ากับ 2x dx ฮึบตรงนี้แล้วกันซึ่งไอตัวนี้ก็เท่ากับ2ตัวนี้เนาะแล้วก็ยุบรวมเป็น du เลยก็จะเป็นจะวงเล็บทำไมล่ะ du เสร็จปุ๊บใช้สูตรไหนสูตรนี้au โอ้ย au ส่วนด้วยอะไรนะอันนี้5บวก4แทน u คือตัวนี้แล้วก็แทนลงไปฮูโอเคเสร็จแล้ว
พี่ลืมไว้ข้อ 9 ข้อ 9พี่ใบแค่ว่า พอน้องคิดตรงนี้เสร็จปุ๊บน้องก็อย่าลืมทำตรงนี้ด้วยแล้วกัน ใช้วิธีการเดียวกับข้อไหนนะ ใช้วิธีการกระจายตัวมีวิธีการกระจายด้วยโอเคแค่นี้ไปเดี๋ยวไม่ทัน ต่อไปจะเป็นบายพาสก็นี่นะ สูตร ไม่สิใช่ ทฤษฎีต่างๆ เวลาน้องทำน้องก็เปิดไปด้วยนะ แล้วก็อุ้ยเช็คด้วยโอเค2 ข้อสุดท้ายแล้ว2 ข้อสุดท้ายของพี่แต่ว่าของพี่ต้องการไม่รู้กี่ข้อ ไปเริ่มเลยข้อนี้ตัวนี้เป็นพหูนามพหูตัวนี้เป็นตรีโกณเนื่องจากมี2ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าตัวนี้นะ นี่นะไป u คือตัว u คือพหูใช่ไหมใช่ u คือพหูu เท่ากับ x dv คือ cos ต่อไปเราจะทำการ dip u เหมือนเดิมซึ่งก็ได้1มันจะได้1แล้วเราก็ตบให้เป็น du ตบ dx ไปให้มันเป็น du ก็จะได้เป็น dx ส่วนนี้ integrate พี่ลืมเอาตัว dx มาหรือชืบตัวนี้อินทิเกรตได้อะไรcos u ใช่มันคือตัวนี้เราก็จะได้เป็น sin u ก็ปึ๊บแบบนี้อันนี้คือสเต็ปแรกของ bypass เราต้องทำอันนี้ให้ได้ถ้าเราทำอันนี้ไม่ได้เราจะทำขั้นต่อไปไม่ได้เราจะตายสเต็ป2แทนเข้าสู่สูตรนี้ u dv เท่ากับ uv ปุ๊บ uv ลบอินทิเกรต du ปุ๊บเราได้ทุกตัวแล้วเราก็แทนมันลงไปเราก็จะได้เป็น x dv คือ cos 2x dx ต่อไปตัว u ก็เหมือนเดิม x ส่วนตัว v ของเราเป็น sin 2x ลบด้วยอินทิเกรต v คือ sin ต่อมาก็จะเป็นตัว d ก็เป็น dx แล้วเราก็ทำต่อไอตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่ามันไม่ได้อินทิเกรตเรามาทำตัวอินทิเกรตกันดีกว่าทุกคนไปก็เหมือนเดิมเลยเราจะใช้สูตรนี้เพราะว่ามันเป็นสาย
ก็จะเป็นปึ๊บลบคอส 2x ปึ๊บบวก4จัดหน่อยนิดนึง ก็จะได้เป็นปึ๊บเสร็จแล้ว sin 2x อินทิเกรต cos 2x แป๊บนะ มันอยู่ในสูตรน้อง ตรงเนี้ย น้องเห็นปะใช่ตี2x เป็น u อืมอาจจะเป็น อาจจะแล้วแต่คน ส่วน 2 ส่วน 2อ๋อ สรุปตอนแรกถูกใช่ไหม โอเค ปึ๊บกดผิดแต่แก้แป๊บ หืม
โอเค ต่อไปข้อ 3 ก็ปึ๊บใช้สูตรอันนี้ ได้ไหมตัวนี้เด้อปึ๊บขั้นตอนแรกเหมือนเดิม u ตัวหลังก็เป็นตัวนี้ มาที่ตัวนี้ ปึ๊บชึบต้นกล้าขอเครื่องคิดเลขหน่อย ไม่ใช่ตัวนี้สิ เดี๋ยวนะ พี่ลืม พี่ใช้ผิดตัวกันหนึ่งนี่สิอันนี้ออกโอเค ก็เดินพึบดิฟตัวนี้ ใช้ตัวนี้ ปึ๊บเนาะข้างหลังก็จะได้2แล้วก็ตัดก็จะเหลือแค่ du ส่วน x เท่ากับส่วน x ก็ขั้นต่อไปก็เหมือนเดิมปึ๊บเสร็จละต่อมาเป็นตัวนี้ ทำเหมือนเดิม
ตัวนี้ต่อไปขั้นตอนที่ 2เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเยอะแทนค่าลงไปฮึบลบกับตัว v เราคือ du คือ โอเค เราก็คิดแค่ส่วนนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยไปเราก็จะปึ๊บตัดกันเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็จะเหลือแค่2กับ3ดีเอกเสร็จปุ๊บก็อันนี้เลยอินทิเกรตชึบเราจะมีทำไมอีกล่ะ1/3 1/3 x กำลัง 3 1/3คูณ x กำลัง 3แล้วก็3เหมือนเดิมพอเราคิดรวมมาปุ๊บโอเคเสร็จแล้วโอเคต่อไปขอเชิญพี่ต้นกล้ามาสอนต่ออยากให้น้องพักไหมครับ อยากพักกันไหมกี่นาทีดีครับ พี่เอาเอา5 หรือ 8 5 หรือ 8 ถ้า 8เดี๋ยวถ้า 8พวกพี่จะสอนเลทเพิ่มนะ 8 นาทีนะ โอเค งั้นทุกคนกลับมาเจอกันตอน6:48 48เอาไง50ได้ไหมครับ50ได้ไหม50ได้ไหม 50ก็ได้ กลับมาเจอกันตอน6:50ครับพี่ครับ ผมขอดูใบพัดหน่อยได้ไหมพี่ผมขอดูใบพัดหน่อยได้ไหมครับ ใบพันไหนหรอ ใบพัดทั้งหมดเลย ทั้งหมด ผมไปลงไปข้างล่างเมื่อกี้ ปึ๊บ
น้องถ่ายไว้ อันนี้บายพาสใช่ไหม อันนี้บายพาสทั้งหมดเลย เดี๋ยว ตรงนี้เป็นส่วน2เลยครับ อ๋อลืม อันนี้มัน5 กลุ่มไม่ใช่ครับบายพาสเรื่องก่อนหน้านี้หรือเปล่า บายพาสหมายถึงว่าอยากได้สูตรใช่ไหม อยากดูที่พี่เขียนเมื่อกี้ครับข้างบนนะ โอ้ ที่เลื่อนขึ้นพวกนี้ครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่บายพาสอันนี้ตัวแปรอยู่ อ๋อเหรอครับแล้วผมอ่านอะไร
ไนเดอร์ไม่อัดคลิปไม่อยู่ไงอัดคลิปไม่อยู่นะยังไม่ได้ปิดไมค์ สวัสดีครับ สวัสดีครับฟู่ เสียงเข้าตรงนี้ไอแพดครับเพื่อนพักอยู่ไงดี สวัสดีครับฟู่ เนี่ยเดี๋ยวเข้าไป YouTube เขาก็เห็นกระดิ่งกันหมดแล้วว่าเสียงพี่ออโต้อะ ไม่ หรอ เขาไม่รู้เขาจะหรอกเขาไม่รู้จักหรอก จริงป่ะแต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วว่าคือพี่ออโต้ CE ไม่ต้องบอกขนาดนั้นบอก ปัจจุบันอยู่ปีสอง บอกร้านนักศึกษาเลยดีกว่า เขาบอกเลย 2411 อะไรต่อ 22888 21ดิ อะไร21ผมหยก ทันใช่ไหมขอโทษเธอกินเวลาเยอะไปหน่อย 1 นาทีเริ่มติว 2 ทุ่ม อ๋อ ทันอยู่แล้วแหละ โอเคครับ ตอนนี้ 50 ละ พร้อมหรือยังครับ เป๊ะมากเลยต้นกล้าต้องตอบเวลา น้องเพิ่งเดินลงไปซื้อของ ก็ดูย้อนหลังเอา โอเค ตรงนี้ยัง49อยู่ อีก30 วิรอได้ รอได้ เดี๋ยวตรงนี้2 ข้อนี้มันเป็นข้อยาก เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือ เดี๋ยวพี่กลับมาเฉลย2 ข้อนี้เดี๋ยวถ้ามันไม่ทัน เดี๋ยวพี่ส่งเฉลยย้อนหลังไปให้ เป็นข้อ2 ดาวกับ3 ดาว โอเคนะ ข้อ4กับข้อ5ของบายพาสเป็นข้อยาก ฉะนั้นทำไม่ได้ไม่ต้องกังวล โอเค ตอนนี้นาฬิกาในห้องก็6:50เป็นที่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ ลูกพี่ใช้อยู่ไม่เป็นไร โอเค เรื่องต่อไปที่เราจะติวกันก็คือเศษส่วนย่อย เศษส่วนย่อยเราใช้ก็ต่อเมื่อเราเจออินทิเกรตผลหาร เมื่อกี้เป็นบายพาสคือผลคูณเนาะ อันนี้เป็นอินทิเกรตผลหาร ซึ่งเราต้องใช้เศษส่วนย่อยเข้ามาช่วย เวลาเราเจออินทิเกรตผลหารแล้วเราไม่สามารถคูณกระจายหรือทำตัวแปรอยู่ได้ ซึ่งเราก็จะมีหลายแบบ ซึ่งเราจะมี3 แบบหลักๆ ก็คือแบบที่แยกตัวประกอบ แล้วมันไม่ซ้ำกัน ก็คือแบบที่ 1 อันนี้จะเห็นว่าด้านล่างของเราเนี่ยแยกแล้วเนี่ยเราจะได้ x ลบ a1 x ลบ a2 ซึ่ง a แต่ละตัวเนี่ยมันไม่ซ้ำกัน แบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ซ้ำแบบต่อไปของเราก็คือ แยกแล้วซ้ำกัน เวลาเราเจอพวกวงเล็บที่มันติดยกกำลังอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าซ้ำกัน การยกกำลังเกิดจากการคูณซ้ำๆเนาะต่อไปแบบที่ 3 ก็คือแยกตัวประกอบไม่ได้ ส่วนใหญ่เราดูยังไงว่าเราแยกตัวประกอบไม่ได้ เราจะเจอพวกตัวที่เราเจอประจำเลยนะ เช่น x กำลัง2บวก x บวก1อะไรแบบเนี้ยเนี่ยแยกไม่ได้ อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถทำเป็น2 วงเล็บได้ อันนั้นแหละแยกไม่ได้ ถ้ามองง่ายๆเลยนะ ต่อไปแบบสุดท้ายคือเราเอาทุกแบบเนี่ยมาผสมกันไปดูโจทย์เลยดีกว่าเนาะมาดูข้อแรก อินทิเกรตของ1ส่วน1ลบ x กำลัง2เทียบ dx เรามาดูก่อน เราจะสนใจตรงที่เป็นเศษส่วนก่อนเขียนแยกออกมานะ1ลบ x กำลัง2เราจะมาดูว่าด้านล่างของเราเนี่ย1ลบ x กำลัง2เนี่ยแยกตัวประกอบได้ไหมสูตรนี้ควรจำให้ได้นะครับ เราจะใช้สูตรที่เรียกว่าผลต่างกำลัง2ก็คือหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2จะเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังพี่เขียนสูตรนี้ขึ้นมาทุกคนคงรู้แล้วเนาะ1มันคือจริงๆแล้วมันคือ1กำลัง2ลบกับ x กำลัง2แล้วก็มาเทียบกับสูตรเลยหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เราจะเห็นว่าหน้าของเราเนี่ยมันคือ1หลังของเราเนี่ยมันคือ x แปลว่าเราจะแยกออกมาได้เป็น2 วงเล็บเนาะก็คือ1ส่วนด้วยวงเล็บของ1ลบ x นะ
เป็นบวกก็ได้จะได้เหมือนสูตร ก็คือหน้าบวกหลัง1บวก x คูณกับ1ลบ x ก็คือหน้าลบหลังตอนนี้ข้างล่างเราเนี่ยแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว ดูยังไงว่าแยกเสร็จแล้ว ตอนนี้ทุกวงเล็บเนี่ยมันเป็น x กำลัง1หมดแล้ว แต่ถ้ามันเป็น x กำลัง2อยู่ให้เราดูว่ามันแยกได้ไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็น x กำลัง1ถูกไหมไม่มีวงเล็บไหนกำลัง2เลยเนาะแปลว่าอันเนี้ยเราแยกเสร็จแล้วขั้นต่อไปทำยังไงเราต้องเช็คว่า2วงเล็บที่เราได้มาเนี่ยซ้ำกันหรือเปล่าดูยังไงก็ไม่ซ้ำเนาะ1ลบ x กับ1บวก x ถูกไหมกลับมาดูถ้ามันไม่ซ้ำกันก็จะเป็นกรณีแรกถูกไหมเป็น x ลบ a 1 x ลบ a 2พี่แต่เมื่อกี้มันเป็น1ลบ x กับ1บวก x มันไม่ใช่ x ลบมันเหมือนกันนะครับมันแค่สลับที่กันอยู่ใช้สูตรเดียวกันโอเคนะสูตรเขาว่ายังไงกลับมาดูเขาให้จับเท่ากับเนาะเมื่อกี้เรามี2เล็บถูกไหมเป็น1ลบ x กับ1บวก x เราก็จะได้ออกมาเป็น2พจน์2พจน์ตรงนี้นี่คือสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็เขียนตามเขาได้เลยเพราะว่ามันจะได้ออกมาเป็นอะไรครับจาก1ส่วน1ลบ x กำลัง2ก็จะได้เป็น a 1หารด้วย1บวก x บวกกับ a 2หารด้วย1ลบ x มาถึงตรงนี้มีใครงงไหมครับเพราะว่า1ลบ x กับ1บวก x เนี่ยมันไม่ซ้ำกันถูกไหมเราเลยจะแยกได้ออกมา2พจน์ตามกรณีที่1เลยโอเคเนาะทีนี้ทำยังไงต่อวันนี้พี่จะเสนอวิธีการคูณไขว้เราสามารถใช้คูณร่วมน้อยเหมือนคอลนอเหมือนกันก็ได้นะแต่พี่ถนัดคูณไขว้มันเร็วดีคูณไขว้ทำยังไงเราก็คูณไขว้แบบนี้เลยตามลูกศรเลยเสร็จปุ๊บอย่าลืมด้านล่างต้องคูณกันเองด้วยฉะนั้นเราจะได้ออกมาว่าอะไร a 1คูณกับ1ลบ x สังเกตเครื่องหมายตรงนี้เครื่องหมายบวกเราก็คงเครื่องหมายบวกไว้เหมือนเดิม a 2คูณกับ1บวก x ข้างบนเสร็จแล้วเนาะข้างบนไม่มีตัวไหนคูณกันได้แล้วเนาะทำข้างล่างต่อหารยาวๆข้างล่างอะไรคูณกันก็จะมีแค่1บวก x กับ1ลบ x แล้วฝั่งซ้ายมือเราก็ก๊อปวางลงมาเลยจากที่เราแยกตัวประกอบมาก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าไอ้1ส่วน1ลบ x กำลัง2เนี่ยไอ้1ลบ x กำลัง2ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1บวก x กับ1ลบ x เนาะถูกไหมแปลว่าด้านล่างของ2ฝั่งเนี่ยมันเท่ากันแล้วถูกปะพอมันเท่ากันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางแปลว่าเราสามารถตัดมันได้แปลว่าเราก็ตัดเลยเพราะมันมีค่าเท่ากันเนาะก็ตัดแปลว่าเราจะเหลืออะไรฝั่งซ้ายมือตัดออกไปแล้วก็จะเหลือเลข1ถูกไหมเท่ากับฝั่งขวามือเหลือ a 1คูณกับ1ลบ x บวกกับ a 2คูณ1บวก x มาถึงตัวนี้ทันเนาะเพราะด้านล่างของฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยมันเท่ากันเราจึงบอกได้ว่าด้านบนเนี่ยของแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะเท่ากันด้วยเช่นกันโอเคไหมงงไหมครับมีใครงงไหมงงตรงไหนครับอ้าวก็คืออันนี้ง่ายไปใช่ไหมได้เดี๋ยวโอเคตอนนี้เราต้องมาหาค่าของ a 1กับ a 2เนาะเพราะตอนนี้มันมี1สมการแต่มันติดอยู่2ตัวแปรทำยังไงดี3เลยสิติด x ด้วยเนาะถูกไหมวิธีที่เราจะใช้ก็คือการแทนค่า x ทุกสมการเนี่ยถ้าเราบอกว่ามันเท่ากันต่อให้เราแทนค่าเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะต้องเท่ากันถูกไหมฉะนั้น
พี่ก็จะลองสุ่มค่าขึ้นมาไม่เราจะไม่สุ่มเราจะมาสังเกตก่อนอันดับแรกสังเกตตอนนี้เรามี2พจน์ใหญ่ๆก็คือ a1 คูณกับ1ลบ x กับอีกอันนึงก็คือ a2 คูณกับ1บวก x ถ้าเราอยากหาค่า a1 กับ a2 เนี่ยวิธีง่ายๆเลยก็คือทำให้พจน์อื่นเป็น0งงไหมเรามาดูทำยังไงเราจะดูก่อนว่าแต่ละพจน์ของเราเนี่ยมันคูณอยู่กับอะไร สมมุติเราบอกว่าไม่ต้องสมมุติหรอกทำจริงเลยแล้วกันเราบอกว่าเราอยากให้ก้อนนี้เป็น0เราจะได้หาค่า a2 ได้ถูกไหมแล้วทำไงให้เท่ากับ0 a1 คูณกับ1ลบ x ถ้าอยากให้มันเป็น0เนี่ยเราก็จับเท่ากับ0เลย a1 เนี่ยเรารู้แน่ๆว่ามันเป็นตัวเลขถูกไหมยังไงมันก็เป็นตัวเลขมันไม่ใช่ตัวแปรอยู่แล้วฉะนั้นเราย้ายไปหารก็ไม่มีผล1ลบ x ย้าย a1 ไปหารก็เป็น0หาร a1 ก็ยังได้เท่ากับ0เหมือนเดิมถูกไหมเราจะไม่สนใจตรงนี้เราจะสนใจก้อนที่เหลือตรงนี้แปลว่าอะไร1ลบ x เท่ากับ0ถูกไหม x ลบอยู่ย้ายไปบวก1เท่ากับ x แปลว่าเราได้แล้วเราควรแทนค่า x เป็น1เพื่อให้ก้อนที่คูณกับ a1 อยู่เนี่ยเป็น0อะไรคูณ0ก็จะได้0ถูกไหมแปลว่าพจน์ a1 ก็จะหายไปทั้งพจน์เลยเราลองแทนค่าดูว่าจริงไหมจากสมการนี้นะ1เท่ากับ a1 แทน x เป็น1เนาะอันนี้ x เท่ากับ1ก็เป็น1ลบเห็น x เปลี่ยนเป็น1วงเล็บปิดบวกก็ทำตามไปเลย1บวกเห็น x ก็เปลี่ยนเป็น1เพราะเราบอกแล้วเนาะว่าตรงนี้แทนค่าให้ x เป็น1ก็วงเล็บปิดคิดเลข1ไว้เหมือนเดิม a1 คูณกับ1ลบ1เป็น0บวกกับ a2 คูณกับ1บวก1ก็ได้2ทีนี้เราจะเห็นแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ได้ยุ่งกับมันเนาะไว้เหมือนเดิมเท่ากับ a1 คูณ0อะไรคูณ0ก็ต้องได้0เสมอก็จะเป็น0บวกกับ a2 คูณ2ก็เป็น 2a2 ทีนี้แหละ1สมการ1ตัวแปรแก้ได้แล้วเนาะทำยังไง2มันคูณอยู่เนาะก็ย้ายไปหารก็จะเป็น1ส่วน2เท่ากับ a2 เราได้ a2 ออกมาแล้วทีนี้ a1 ทำยังไงจะทำวิธีเดียวกันก็ได้หรือถ้ามันมีแค่2ตัวแปรเราจะเอา a2 เนี่ยกลับไปแทนก็ได้ซึ่งเดี๋ยวพี่จะใช้วิธีเดิมนะจะได้ใช้ให้ชินที่มันจะไม่พอไม่เป็นไรเก็บมาข้างๆโอเคเมื่อกี้เราบอกว่าให้พจน์ที่คูณกับ a1 เป็น0ถูกไหมทีนี้เราทำเหมือนกันแค่เปลี่ยนพจน์ทีนี้เราจะทำให้พจน์ที่ติดกับ a2 เนี่ยเป็น0บ้างก็แปลว่าอะไรจาก1เท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ x บวกกับ a2 คูณกับ1บวก x เราจะทำให้พจน์ที่ติดกับ a2 เนี่ยเป็น0แปลว่าเราก็จับเท่ากับ0เลย a2 คูณกับ1บวก x เท่ากับ0ทำเหมือนเดิม a2 รู้แน่ๆว่าเป็นค่าคงที่เป็นตัวเลขถูกไหมก็ย้ายไปหารก็ไม่มีผลก็เป็น1บวก x เท่ากับ0หาร a2 ก็เท่ากับ0ถูกไหมทำเหมือนเดิมเลยตรงกลางไม่สนใจทีนี้ก็จะเหลือ1บวก x เท่ากับ0 1เนี่ยมันบวกอยู่ถูกปะจากบวกอยู่ก็ย้ายไปลบก็จะเป็น x เท่ากับลบ1ทีนี้เราได้แล้วว่าเราควรลองแทนค่า x เท่ากับลบ1แล้วก็ลองแทนค่าเลยลากมาจากสมการนี้แทน x เท่ากับลบ1 1เท่ากับ a1 1ลบเห็น x เปลี่ยนเป็นลบ1แบบนี้อย่าลืมเวลาเราแทนเครื่องหมายเราแทนตัวเลขเข้าไปในตัวแปรเนี่ย
ถ้าตัวเลขนั้นติดลบเราควรใส่วงเล็บเสมอ ถ้าไม่ใส่อาจจะเกิดความสับสนของเครื่องหมายได้โอเคไหมโอเคที่เหลือเราก็ต่อเลยบวกก็เหมือนเดิม a 2วงเล็บเปิด1บวกเห็น x เปลี่ยนเป็นลบ1หมดแล้วเนาะก็คิดเลข1เท่ากับ a 1ลบ1ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็น1บวก1ก็จะได้เป็น2ทันไหมครับตรงนี้บวกกับ a 1บวกลบ1บวกเจอลบเป็นลบถูกไหมก็จะเป็น1ลบ1ก็จะเป็น0แปลว่าตรงนี้เราจะได้เป็น0ละก็ตัดทิ้งถูกไหมเราก็จะเหลืออะไร1เท่ากับ2คูณ a 2คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร a ของเราจะเท่ากับ1ส่วน2ครบยังมี a 1 a 2ครบแล้วเนาะเราไม่มี a 3 a 4ต้องหาถูกไหมเรามาลองเช็คกันว่าจริงไหมเช็คจากสมการไหนสมการนี้เลยเราจะมาลองเช็คดูเราจะมาลองคูณไขว้ว่ามันเป็นจริงไหมใครจะไปรู้พี่อาจจะคิดเลขผิดก็ได้ถูกไหมเรามาลองดูจาก a 1ส่วน1บวก x บวกกับ a 2ส่วน1ลบ x แล้วก็แทนค่าเลยเนาะ a 1เป็น1ส่วน2หารด้วย1บวก x บวกกับ a 2ของเราเป็น1ส่วน2เหมือนกันเลยหารด้วย1ลบ x เรามาลองคูณไขว้กันดูว่าจริงไหมทดนะคูณไขว้ทดก็จะเป็น1ส่วน2คูณกับ1ลบ x ถูกไหมเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ไว้เหมือนเดิมบวก1ส่วน2คูณกับ1บวก x หารด้วย1บวก x คูณกับ1ลบ x เนาะข้างล่างเอาคูณกันเนาะมาลองคิดเลขดูคูณกระจายเข้าไปนะอันนี้ทำทั้ง2วงเล็บก็จะได้อะไร1ส่วน2คูณ1ก็จะเป็น1ส่วน2ลบ x คูณ1ส่วน2ก็จะได้เป็น x ส่วน2เสร็จแล้วเนาะก็ใส่วงเล็บปิดซะหน่อยบวกกับ1ส่วน2คูณ1ก็จะเป็น1ส่วน2บวกกับ x คูณ1ส่วน2ก็จะเป็น x ส่วน2ข้างล่างก็จัดรูปให้เรียบร้อยหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็จะเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เข้าไหมเท่ากับปลดวงเล็บข้างหน้าวงเล็บแรกมีเครื่องหมายลบไหมเป็นเครื่องหมายบวกถูกปะก็ปลดได้เลย1ส่วน2ลบ x ส่วน2หน้าวงเล็บที่2เป็นเครื่องหมายบวกเนาะก็ปลดได้เลยบวก1ส่วน2บวก x ส่วน2สังเกตเดี๋ยวทำข้างล่างก่อนข้างล่างไม่ได้ยุ่งเนาะไว้เหมือนเดิมจะสังเกตว่าเรามีลบ x ส่วน2กับบวก x ส่วน2ถูกปะตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกเอามาบวกกันมันก็ต้องตัดกันถูกไหมแล้วจะเหลืออะไรข้างบนก็จะเหลือ1ส่วน2บวกกับ1ส่วน2ถูกไหม1ส่วน2บวก1ส่วน2ฐานข้างล่างส่วนเหมือนกันเอาข้างบนมาบวกกัน1บวก1ได้2 2ส่วน2ก็จะกลายเป็น1ถูกไหมหารด้วย1กำลัง2ลบ x กำลัง2มาถึงตรงนี้พี่เช็คคำตอบมันคือยังไงเรามาดูว่ามันตรงกับโจทย์ไหมโจทย์ของเราคืออินทิเกรต1ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2ตรงกันไหมตรงไหมแปลว่าเราทำถูกทางแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยคือครึ่งทางของเราแล้วขั้นต่อไปของเราคืออินทิเกรตแล้วเอาตรงไหนมาอินทิเกรตล่ะก็เอาไอ้ตัวนี้แหละที่เราแทนค่า a 1 a 2เรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับไปแทนทำไมถึงเอาตัวนี้กลับไปแทนเรามาดู
เราบอกว่าจากโจทย์1ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2มันคือตัวนี้ถูกปะ1หาร1บวก x คูณด้วย1ลบ x ถูกไหมแล้วเราก็บอกว่าตัวเนี้ยมันเท่ากับ a1 หาร1บวก x บวกกับ a2 หาร1ลบ x ถูกไหมแล้วเราหาค่า a1 a2 ออกมาได้เป็นเท่านี้แปลว่าตัวเนี้ยมันก็เท่ากันกับโจทย์ของเราฉะนั้นแล้วก็แทนค่าได้เลยแปลว่าจากโจทย์อินทิเกรต1หาร1ลบ x กำลัง2 dx จะเท่ากับอินทิเกรตก็จะเป็น1ส่วน2หาร1บวก x บวกกับ1ส่วน2หาร1ลบ x แล้วก็ dx มาถึงขั้นนี้เราจะสังเกตแล้วมันกลายเป็นแต่ละพจน์บวกกันถูกปะไม่ได้มีตัวแปรข้างบนข้างล่างมาหารกันหรือคูณกันแล้วถูกไหมอันนี้เราสามารถทำเป็นอินทิเกรตพื้นฐานได้แล้วแล้วก็กระจายก่อนเป็นอินทิเกรต1ส่วน2ของ1บวก x dx อินทิเกรตกระจายการบวกลบได้เนาะบวกกับอินทิเกรต1ส่วน2ของ1ลบ x dx สังเกตตรงนี้เป็นค่าคงที่ถูกไหมค่าคงที่ก็ย้ายมันไปไว้ข้างหน้าอินทิเกรตได้ตามใบสูตรเลยเนาะจะเป็นสูตรแรกเลยสูตรอินทิเกรตสูตรที่1นะก็ย้ายไป1ส่วน2อินทิเกรต1บวก2ย้ายออกไปแล้วก็จะเหลือแค่1หารด้วย1บวก x dx บวกกับตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน1ส่วน2อินทิเกรต1ส่วน1ลบ x dx เมื่อกี้เราเรียนตัวแปร u ไปแล้วเนาะมาถึงขั้นนี้เราต้องทำแบบตัวแปร u ถูกไหมเพราะข้างล่างมันไม่ใช่ x อ่ะมันเป็น1บวก x ถูกปะมาทำตัวแปร u กันเองนะมันจะได้เป็น1ส่วน2 ln absolute ของ1บวก x บวกกับ1ส่วน2 ln absolute 1ลบ x อย่าลืมข้อนี้มันเป็นอินทิเกรตถูกปะอินทิเกรตต้องบวก c เสมอเมื่อตอนจบถ้าเราอินทิเกรตออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บต้องเขียนบวก c เสมอจบที่บวก c นี่คือข้อแรกของเรามีใครงงตรงไหนไหมครับถ้าไม่มีพี่ไปข้อต่อไปเลยนะถ่ายรูปโอเคงั้นพี่ไปข้อต่อไปเลยนะโอเคเรามาดูข้อนี้เดี๋ยวขอดูโจทย์ข้อต่อไปข้อนี้ให้กลับไปทำเองดีกว่ามันง่ายไปกลับไปเองนะข้อนี้ด้วยเดี๋ยวข้อนี้ทำให้ดูดีกว่าเป็นรูปแบบต่อไปข้อนี้ต่างกับข้อเมื่อกี้ข้างบนมันเป็น1ถูกปะเป็นตัวเลขเฉยๆตอนนี้ข้างบนติดตัวแปรแล้วคำถามคือเรายังทำเหมือนเดิมไหมคำตอบคือใช่ครับเรายังทำเหมือนเดิมเราต้องแยกตัวประกอบด้านล่างออกมาเพื่อดูว่ามันซ้ำไหมมันแยกต่อได้ไหมหรือมันแยกแล้วมันไม่ซ้ำทำเหมือนเดิมเลยสนใจข้างในที่อินทิเกรตอยู่เอาไส้มันออกมาดู5x ลบ7หารด้วย x กำลัง2ลบ 3x บวก2ไม่ต้องไปสนตัวข้างบนว่ามันจะเป็นอะไรกันอยู่เราสนใจตัวข้างล่างเราสนใจการแยกตัวประกอบแค่ข้างล่างเท่านั้นนะครับข้างบนก็ไว้เหมือนเดิม 5x ลบ7ข้างล่างแยกตัวประกอบอันนี้ต้องรู้นะว่ามันแยกได้อะไรคูณกันได้บวก2บวกกันได้ลบ3ก็จะเป็น
x ลบ2กับ x ลบ1มาถึงตรงนี้ทุกคนต้องทำตรงนี้ได้แล้วนะครับทั้งสองวงเล็บเป็น x กำลัง1แล้วไม่มีอันไหนกำลัง2แล้วถูกไหมตัวประกอบก็แยกเรียบร้อยแล้วแปลว่ามันแยกกันเท่านี้2ตัวนี้ซ้ำกันไหมไม่ซ้ำถูกไหมก็ยังเป็นกรณีแรกอยู่กรณี1ฉะนั้นทำยังไงเหมือนเดิมเลยครับมี2วงเล็บก็แยกเป็น2พจน์ก็จะเป็นจาก 5x ลบ7หารด้วย x กำลัง2ลบ 3x บวก2จะเท่ากับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นในรูปที่เราแยกวงเล็บเลยดีกว่า x ลบ2คูณกับ x ลบ1ก็จะเป็น a1 หารด้วย x ลบ2บวกกับ a2 หารด้วย x ลบ1มันนี้ทุกคนทันเนาะทำเหมือนเดิมเลยคูณกระจายผู้ผิดคูณไขว้นะไม่ใช่คูณกระจายที่ผู้ผิดขอโทษครับแล้วก็คูณไขว้ด้านซ้ายเราก็ไว้เหมือนเดิม 5x ลบ7หารด้วย x ลบ2คูณกับ x ลบ1เท่ากับ a1 คูณกับ x ลบ1บวกกับ a2 คูณกับ x ลบ2ทันเนาะข้างล่างก็อย่าลืมคูณกันเหมือนกันครับหารด้วย x ลบ2คูณกับ x ลบ1เห็นไหมว่าข้างล่างมันเหมือนกันทั้งสองฝั่งอีกแล้วก็ตัดกันทีนี้เราก็จะได้ว่า 5x ลบ7จะเท่ากับ a1 คูณกับ x ลบ1บวกกับ a2 คูณกับ x ลบ2แล้วข้อเมื่อกี้มีประสบการณ์แล้วเนาะเราควรแทน x ไปเลยดี x เป็น1กับ2ถูกไหมรอบแรกเราให้ x เท่ากับ1ฝั่งซ้ายมี x ถูกไหมก็แทนที่ฝั่งซ้ายเห็น x ตรงไหนก็แทนตรงนั้น5คูณกับ1เท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ1บวกกับ a2 คูณกับ1ลบ2ถูกไหม5คูณ1อุ้ยลืมลบ7ไม่มีใครเตือนพี่เลยลบ7ด้วย5คูณ1ได้5ลบ7ก็จะเป็นลบ2เท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ1 1ลบ1เป็น0คูณ a1 ก็จะเป็น0ตรงนี้ก็จะได้0บวกกับ a2 คูณกับ1ลบ2เป็นลบ1ก็จะเป็นลบ1คูณกับ a2 เห็นไหมลบ2ก็เท่ากับลบ1คูณกับ a2 ลบ1คูณอยู่ถูกไหมแล้วก็ย้ายไปหารเพราะว่า a2 ของเราก็จะเท่ากับลบ2หารด้วยลบ1ถูกไหมลบหารกับลบหารถูกไหมจะเหลือแค่2หาร1ก็จะเป็น2แล้วและ a2 ของเราเท่ากับ2ทันเนาะต่อไปเราแทน x เท่ากับ1ไปแล้วเนาะแล้วมีอีกตัวที่เราบอกไว้เนาะคือ x เท่ากับ2แล้วก็แทนเลย x เท่ากับ2ทำเหมือนเดิม5คูณกับ2ลบด้วย7เท่ากับ a1 2ลบ1บวกกับ a2 2ลบ2ถูกไหมพี่แทนตัวนี้ทันเนาะ5คูณ2เป็น10 10ลบ7ก็จะเหลือ
3 เท่ากับ a 1คูณกับ2ลบ1 2ลบ1เป็น1ถูกไหม1คูณ a 1ก็จะเป็น a 1ถูกไหมบวกกับ a 2คูณกับ2ลบ2 2ลบ2เป็น0 0คูณ a 2เป็น0แปลว่าเราจะได้แล้ว a 1ของเราเท่ากับ3ถูกไหมเราได้แล้ว a 1 a 2หมดยังครับหมดแล้วเนาะกลับไปแทนแทนไหนตรงนี้เลย a 1เป็น3เนาะก็จะเป็น3หาร x ลบ2บวกกับ a 2ของเราเป็น2เนาะ2หารด้วย x ลบ1แต่มันก็คือเท่ากับโจทย์ของเราถูกปะก็คือเท่ากับตัวนี้เนาะแปลว่ามันก็คือโจทย์อะแหละแล้วก็ใส่อินทิเกรตไปได้เลยเราได้ตัวนี้แล้วทำยังไงต่ออินทิเกรตกระจายการบวกได้แล้วก็กระจายเลยอินทิเกรต3หาร x ลบ2 dx บวกกับอินทิเกรต2หาร x ลบ1 dx เท่ากับ3เป็นค่าคงที่เนาะย้ายไปไว้ข้างหน้าอินทิเกรต3อินทิเกรต1ส่วน x ลบ2 dx บวกกับ2อินทิเกรต1ส่วน x ลบ1 dx ตรงนี้ทำยังไงเราใช้การอินทิเกรตตัวแปร u ถูกไหมเพราะว่าข้างล่างมันไม่ใช่ x เดียวๆถูกไหมเราต้องแปลง u เท่ากับ x ลบ2แล้วก็ x ลบ1เรียนผ่านไปแล้วต้องทำได้เนาะงั้นพี่ฝากพวกเรากลับไปทำเองคำตอบมันจะออกมาเป็น3 ลอนของ absolute x ลบ2บวกกับ2 ลอน absolute x ลบ1อย่าลืมหลังอินทิเกรตเสร็จแล้วเราต้องบวกด้วย4จบไป2ข้อละทันไหมครับมีใครไม่ทันไหมครับโอเคโอเคพี่ไปได้เนาะโอเคเรามาดูข้อนี้กันข้อนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากมันแค่ดูยาวเฉยๆแต่เราเจอแบบนี้สิ่งแรกที่เราต้องเช็คก่อนเราจะสังเกตเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเป็น x กำลัง4ข้างล่างมันเป็นแค่ x กำลัง3ถูกไหมอันเนี้ยเราไม่สามารถแยกสัดส่วนย่อยได้เพราะมันยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรเศษส่วนที่มันไม่แท้เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนแท้ก่อนโดยที่เมื่อไหร่ที่เป็นเศษส่วนแท้ก็คือเมื่อเวลาข้างบนเนี่ยกำลังมันน้อยกว่าข้างล่างอันนี้กำลังข้างบนมันยังมากกว่าอยู่ถูกปะเท่ากับก็ไม่ได้นะเนี่ยไอ้ข้อการบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยข้างบน3ข้างล่าง3อย่างนี้ก็คือยังไม่แท้เราทำยังไงเราต้องหารยาวเรามาตั้งหารยาวข้อนี้กันดีกว่าไม่ยากก็ตั้งเลย x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ3 x กำลัง2บวก2x บวก2นี่ตัวตั้งเนาะเราหารด้วย x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x หารยังไงวิธีหารของเราก็คือเรามาดูตัวหน้าสุดมันเป็น x กำลัง3ถูกไหมให้เรามาเช็คตัวนี้ตัวหน้าสุดของตัวตั้งของเรามันเป็น x กำลัง4 x กำลัง3คูณอะไรได้ x กำลัง4 x กำลัง3คูณกับอะไรสักอย่างได้ x กำลัง4ถ้าเรามองให้ง่ายๆถ้าสมมติเราไปเจอตัวยากกว่านี้อันเนี้ยใครเห็นก็รู้ใช่ไหมว่ามันคือ x แล้วถ้าเราเจอยากกว่านี้ล่ะคำถามคือจะรู้ยังไง
เราจะตั้งแบบนี้ขึ้นมา question mark ของเราก็ตั้งไว้เฉยๆแหละ x กำลัง3มันคูณอยู่ถูกปะย้ายไปหารเป็น x กำลัง4หาร x กำลัง3 คลิปย้อนที่บอกว่าจะย้อนอ่ะ เอาไปย้อนลงในเน็ต YouTube ช่องเดียวกับฟิสิกส์ป่ะฟิสิกส์ได้ไหม x กำลัง4หาร x กำลัง3ได้เป็น x เดียว ทีนี้ตัวเนี้ยไปใส่ตรงไหน มันก็คือตัวนี้ของเรา x แล้วทำยังไงต่อ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะเอา x เนี่ยมาคูณสมการนี้แต่ละตัว แล้วก็คูณเข้าไปเลย คูณทีละตัวนะ x คูณ x กำลัง3ได้เป็น x กำลัง4บวก x กำลัง2คูณ x ได้เป็นบวก x กำลัง3ลบ 2x คูณกับ x ได้เป็นลบ 2x กำลัง2หมดยังไม่มีตัวคูณต่อแล้วเนาะแล้วก็เอามาลบกัน x กำลัง4ลบ x กำลัง4ได้เป็น0ลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง3ได้เป็นลบ 2x กำลัง3ลบจำนวนติดลบลบกับจำนวนเต็มบวกเอาตัวเลขมาบวกกันแล้วใส่ลบอารมณ์เหมือนลบ2ลบ3เรามีหนี้อยู่2บาทเราใช้เงินไปอีก3บาทแล้วก็เป็นหนี้อยู่5บาทโอเคไหมลบ 3x กำลัง2ลบ 2x กำลัง2ถ้าเราพูดแล้วมันงงเราก็เขียนขึ้นมาเลยลบ 3x กำลัง2ลบกับลบ 2x กำลัง2ลบจะลบเป็นบวกก็เป็นบวก 2x กำลัง2ลบ 3x กำลัง2บวก 2x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง2ถูกไหมคำถามคือไปต่อหรือพอแค่นี้ดูยังไงถ้ากำลังของตัวนี้ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับกำลังของตัวนี้เราไปต่อตอนนี้มันเท่ากันเนาะไปต่ออะไรคูณ x กำลัง3ได้ลบ 2x กำลัง3ถ้าไม่รู้ก็ตั้งขึ้นมา x กำลัง3คูณกับอะไรสักอย่างได้เป็นลบ 2x กำลัง3 x กำลัง3คูณอยู่ก็ย้ายไปหารอะไรสักอย่างของเราก็จะเท่ากับลบ 2x กำลัง3หารด้วย x กำลัง3 x กำลัง3หาร x กำลัง3ตัดกันได้เท่ากับ1ไม่ใช่0นะครับตัดกันแบบนี้มันคือการหารกันได้เท่ากับ1ไม่ใช่ได้0นะอย่านะไม่เอา0นะแปลว่าอะไรสักอย่างของเราเนี่ยจะเท่ากับลบ2ก็มาใส่เลยลบ2แล้วก็เอามาคูณกันเหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นลบ 2x กำลัง3 x กำลัง2คูณกับลบ2ก็จะเป็นลบ 2x กำลัง2ลบ 2x คูณลบ2ก็จะเป็นบวก 4x หมดยังหลายคนสังเกตแล้วตรงนี้ไม่มีดึงลงมาบวก 2x ตรงนี้แล้วทำเหมือนเดิมบนลบล่างก็จับลบกันตัวนี้ก็ได้0เนาะลบ x กำลัง2ลบกับลบ 2x กำลัง2ลบจะลบเป็นบวกเนาะก็จะเป็นบวก x กำลัง2x ลบกับ 4x ได้เป็นลบ 2x ไปต่อหรือพอแค่นี้มาเช็คกำลัง3มากกว่ากำลัง2หรือยังมากกว่าแล้วก็พอแค่นี้แล้วก็ออกมาเขียนแปลว่าเราจะได้อะไรจากสมการก้อนเบลเลอร์ตรงเนี้ยสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือตัวนี้ x ลบ2บวกกับอะไรเราดูว่าเราเหลืออะไรบ้าง
อันนี้ดึงลงมาด้วยอ่ะเหลือบวก2เอาเหลือตัวนี้เนาะก็เขียนเลยบวกกับ x กำลัง2ลบ 2x บวก2หารด้วยอะไรก็หารด้วยตัวเดิม ก็คือ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x เห็นไหมว่าก้อนนี้เป็นเศษส่วนแท้แล้วกำลังข้างล่างมากกว่าข้างบนแล้วถูกไหมหรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือข้างบนกำลังน้อยกว่าข้างล่างเนาะทันไหมครับตรงนี้มีใครไม่ทันไหมงั้นพี่ต่อเลยนะตรงนี้เราก็แยกเศษส่วนย่อยเหมือนเดิมมาดูข้างล่างก่อน x กำลัง2ลบ 2x บวก2ข้างล่างถ้าสังเกตว่าทุกพจน์เนี่ยมีอย่างน้อย x มี x ทุกตัวแน่นอนถูกปะแปลว่าเราดึงได้แน่ๆแล้ว x ตัวที่1ดึง x ออกไปเหลืออะไร x กำลัง2บวก x ลบ2ถูกไหมจากเดิม x กำลัง3ดึงไปตัวหนึ่งจาก3ตัวก็ต้องเหลือ2ตัว x กำลัง2มี x 2ตัวดึงออกไป1ตัวก็ต้องเหลือ x แค่ตัวเดียวลบ 2x มี x 1ตัวเราเอาไป1ตัวก็เหลือแค่ตัวเลข x ไม่เหลือถูกไหมแยกต่อได้ไหมแยกต่อได้ก็จัดการแยกต่อเลยเราสนใจแค่ตรงกรอบสีดำนะตัวนี้พี่ไม่ได้ลืมนะแต่ว่าพี่สนใจแค่กรอบสีดำก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเอามารวมร่างกัน x กำลัง2ลบ 2x บวก2ของเราก็จะได้เป็น x คูณกับ x กำลัง2บวก x ลบ2อะไรคูณกันได้ลบ2บวกกันได้1ก็จะเป็น x บวก2คูณกับ x ลบ1ทันไหมตอนนี้ทุกวงเล็บเป็น x กำลัง1แล้วถูกปะแปลว่าเราก็แยกต่อไม่ได้แล้วถูกไหมก็จบตรงนี้มีซ้ำกันไหมแต่ละตัวมีซ้ำกันไหมไม่มีแปลว่าอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่1ทำไมโจทย์เป็นกรณี1หมดเลยนี่เดี๋ยวมีข้อต่อไปนี่แหละสนุกละแล้วก็เอาของเดิมมารวมล่างแปลว่าจากโจทย์เนี่ยเราก็จะได้โจทย์ใหม่ของเราก็คือ indicate x ลบ2บวกกับ x กำลัง2ลบ 2x บวก2หารด้วย x คูณกับ x บวก2คูณกับ x ลบ1 dx ถูกไหมตรงนี้พี่จะให้น้องๆกลับไปทำเองมันคือกรณีที่1เหมือนสอบข้อที่เราทำผ่านมาเลยทำได้เนาะพี่ฝากข้อนี้ไปเป็นการบ้านต่อโอเคเนาะเดี๋ยวส่งเฉลยไปให้ย้อนหลังตอนนี้ยังไม่บอกถ้าบอกเลยเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไม่ต้องห่วงมันไม่ยาวน้องข้อนี้นะแต่ข้อต่อไปไม่แน่โอเคพี่ไปข้อต่อไปได้ไหมครับได้เนาะโอเคข้อต่อไปเป็นข้อที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากข้อนี้เข้าใจดีให้ด้วยแยกมาให้เสร็จสับเลย3 วงเล็บเขาจะดีจริงปะแยกได้ไหม x กำลัง2ลบ1แยกต่อได้ไหมแยกได้หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2 1ตัวเนี้ยมันแฝงไว้ความจริงมันคือ1กำลัง2เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยก้อนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่นี้ข้อนี้เราจะแยกได้เป็นไรมาดู x กำลัง2บวก 5x บวก2ข้างล่าง x บวก1มันแยกให้แล้วเนาะ x บวก
ตัวนี้ก็จะได้แยกได้เป็น x บวก1คูณกับ x ลบ1ถูกไหมหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังทันไหมตรงนี้มันคือก้อนนี้นะ x กำลัง2บวก9แยกต่อได้ไหมแยกไม่ได้ถูกไหมติดเอาไว้เราเจอแล้วตัวซ้ำไม่พอเจอแยกไม่ได้ด้วยข้อนี้นี่รวมผสมให้ครบทุกรูปแบบพิเศษยิ่งกว่าพิเศษข้อนี้เรารวมให้เรียบร้อยก่อนจะได้เห็นภาพชัดเจนหน่อย x กำลัง2บวก 5x บวก2มี x บวก1 2วงเล็บจับรวมกันก็เป็น x กำลัง2เนาะก็เป็นวงเล็บทั้งหมดกำลัง2เนาะก็เป็น x บวก1ทั้งหมดกำลัง2คูณกับ x ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก9สิ่งที่เราจะทำคล้ายๆเดิมเลยเราสังเกตทีละตัวก่อนวงเล็บแรกเรามาดูตัวนี้ซ้ำไหมมีซ้ำไหมซ้ำถูกไหมมีกำลัง2อยู่เราจะทำกรณีซ้ำก่อนเรามาดูเขาบอกว่าอะไรถ้ามันซ้ำข้อ2เนาะเห็นไหมว่าผลแรกตัวเหมือนเดิมไม่ถูกปะ x ลบ1เหมือนเดิมแต่เป็นกำลัง1แล้วอันต่อไปก็เป็นกำลัง2ถูกไหมซ้ำ2ตัวก็กำลัง2ถ้าซ้ำ3ตัวก็กำลัง3นะแต่อันนี้ของเราโจทย์ของเรามีแค่2เนาะกลับไปดูที่โจทย์ของเราก็จะเป็น a1 คูณกับ x บวก1กำลัง1บวกกับ a2 คูณกับ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2ตัวแรกเสร็จแล้วเนาะตัวต่อไป x ลบ1ซ้ำไหมมันแยกต่อก็เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นกรณีปกติเลยก็ทำปกติก็คือบวก a3 ส่วนด้วย x ลบ1ดูตัวต่อไป x กำลัง2บวก9มันเป็นกำลัง2ถูกปะมันไม่เหมือนก่อนหน้าเนาะถ้ามันเป็นกำลัง2แล้วแยกไม่ได้เนี่ยสูตรของเรากลับไปดูไม่ได้ปะกลับมาละก็จะเป็นแบบข้อ3เนาะถูกปะเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราจะไม่ใช่ a เฉยแล้วเราจะได้เป็น ax บวก b ถูกไหมเมื่อกี้ของเราเป็น a3 แล้วเนาะแปลว่าข้อนี้ก็จะเป็นบวก a4x บวก b ข้างล่างก็จะเป็น x กำลัง2บวก9เราต้องแยกได้แบบนี้ข้อนี้ไม่ได้ยากตรงนี้ข้อนี้เราจะยากตอนคูณกระจายเรามาดูวิธีคูณกระจายถ้าเจอแบบนี้เราทำยังไงเรารู้แน่ๆถูกไหมว่าข้างล่างคูณกันสุดท้ายข้างล่างมันต้องตัดกันเองถูกปะงั้นพี่จะขอทำแค่ข้างบนนะโอเคไหมแปลว่า x กำลัง2บวก 5x บวก2จะเท่ากับวิธีทำของเราก็คือเราสังเกตเราเอาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยทุกตัวเนี่ยมาคูณกับ a1 ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาแค่ตัวด้านล่างมันมาคูณแต่ข้อนี้ทำอย่างนั้นเลยไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันซ้ำกันอยู่เราควรรวบให้มันสั้นที่สุดก่อนหรือเราควรคูณกระจายตัวที่มันง่ายที่สุดก่อนซึ่งเราจะได้เป็นเดี๋ยวพี่ขอเขียนตัวนี้ไว้ก่อน a1 คูณกับ x บวก1กำลัง1เพื่อที่พี่จะได้บวกกับ a2 ได้เลยแล้วพี่รวมส่วนเขาด้วยกันมันคือการเอาตัวเนี้ยมาคูณด้วย x บวก1ส่วน x บวก1ทั้งบนและล่างเห็นไหมบวกกับ a3 ส่วนด้วย x ลบ1บวกกับ a4x
บวก b หารด้วย x กำลัง2บวก9ทีเนี้ยเราก็ทำต่อได้แหละเขียนแค่ข้างบนได้แหละอันนี้ x กำลัง2บวก 5x บวก2ตัวนี้ก็ใส่วงเล็บให้มันใหญ่ๆหน่อยนะบวก1บวก a 2เราต้องคูณอะไรบ้างเราคูณด้านล่างของตัวอื่นทุกตัวยกเว้นตัวของมันเอง ก็จะมีอะไร x ลบ1กับ x กำลัง2บวก9เนาะก็เป็น x ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก9นี่คือข้างบนตัวแรกบวกกับต่อไปก็ a 3ก็จะเป็น x บวก1กำลัง2ก็คือตัวนี้คูณเข้ามาเนาะกับอีกฝั่งก็คือเราจะตัวนี้คูณเข้าไปก็จะได้อีกตัวเป็น x กำลัง2บวก9ทันไหมตรงนี้มันคือการคูณไขว้นะตัวสุดท้ายของเราบวก a 4x บวก b ทำเหมือนเดิมเลยเอาด้านล่างของตัวอื่นเข้ามาคูณยกเว้นตัวมันเองก็คือ x บวก1กำลัง2คูณกับ x ลบ1มาถึงขั้นนี้ที่เหลือคือการทำเหมือนเดิมทำให้แต่ละตัวเป็น0มันจะได้ทั้งหมด5สมการอันนี้มันมี5ทั้งหมด5ตัวแปรพี่ฝากเราไปทำต่อเดี๋ยวพี่ส่งเฉลยข้อนี้ไปให้ข้อนี้เป็นข้อที่ยากข้อนี้เป็นข้อที่ยากแต่รวมทั้งหลายรูปแบบไว้เข้าด้วยกันถ้าทำข้อนี้ได้เรื่องนี้ก็สบายแล้วโอเคนะข้อนี้ข้อเดียวเลยรวมทุกเรื่องให้แล้วข้อนี้ขาดแค่อย่างเดียวเลยก็คือการหารยาวโอเคนะอะไรนะรอบหน้าใส่ในข้อสอบโอเคนะพี่เรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วดีใจไหมอีกนิดนึงเรามีเวลาเหลือกัน19นาทีเราต้องจบเรื่องนี้เราต้องพยายามพลิกมาดูหน้านี้บ่อยๆนะพี่จะเข้าโจทย์เลยนะพลิกดูหน้านี้บ่อยๆนะเวลาทำโจทย์เรามาดูข้อแรกก่อนเข้ามาที่โจทย์เรามาสังเกตตรงนี้ก่อนตัวนี้คือตัวที่สำคัญถามว่าเรามีวิธีการจำไหมใช่พี่มีวิธีการจำมานำเสนอให้ทุกคนในนี้คงมีใบสูตรอยู่กับตัวแล้วใช่ไหมครับเราหยิบใบสูตรขึ้นมาดูสูตรอินทิเกรตสูตรที่24 25และ26แล้วดูกับสไลด์เทียบนะอันแรก a กำลัง2ลบ u กำลัง2คล้ายๆกันเลยไหมในสูตร24มันจะได้ u เป็น a ไซน์เซต้าถูกปะเรามาดูในใบสูตรของเรานี่ไงมีไซน์โผล่ขึ้นมาให้ด้วยเราแค่ต้องให้ได้ว่ามันคือ a คูณไซน์เซต้าเรามาเช็คซิตัวต่อไป a กำลัง2บวก u กำลัง2ได้ u เป็น a แทนถูกปะนี่ไงในใบสูตรมีแทนเหมือนกันเลยถูกปะสูตรสุดท้าย u กำลัง2ลบ a กำลัง2สูตรที่26มีเศษโผล่ขึ้นมาให้เห็นเหมือนกันเลยถูกปะพี่ไม่รู้นะทริคนี้มันช่วยได้จำได้หรือเปล่าแต่ถ้าจำได้ก็อาจจะเอาตัวรอดได้สู้ๆครับเรามาดูข้อนี้สนใจตรงไหนก่อนอันดับแรกสนใจในรูทถูกต้องเรามาดูอะไรที่อยู่นอกรูทไม่ต้องไปสนใจพยายามดูว่าอะไรมันบวกลบกันอยู่โอเคไหม4เขียนไม่ติดหรือว่ามันไม่อยากทำข้อนี้กันนะ x ไม่ใช่ x สิผิดเลยนี่4ลบ x กำลัง2ในใบสูตรในสไลด์ของเราเนี่ยมันจะเป็น a กับ u ใช่ไหม a ของเราหมายถึงอะไรก็ตามที่เป็นตัวเลขย้ำว่าตัวเลขนะแบบตัวเลขเฉยๆเลยไม่มีตัวแปร
u ของเราคืออะไร มันคือฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือมีตัวแปรจะบวกลบคูณหารอะไรกับอะไรสักอย่างอยู่ แต่ต้องมีตัวแปรอยู่แน่ๆมันคือ u ของเราโอเคปะเพราะว่าข้อนี้ของเรา a เป็น2ถูกไหมเพราะอะไรสูตรมันคือ a กำลังสองบวกลบกับ u กำลังสองถูกปะ4ของเรามันคือ2กำลังสองไง a เลยได้2เนาะ u ของเราก็จะเป็น x ถูกปะไอ้ข้อนี้มันคือ a กำลังสองลบ u กำลังสองถูกปะเรามาดู u เป็น a ไซน์เซต้า u เท่ากับ a ไซน์เซต้ามาถึงคราวนี้เราทำยังไงต่อ เมื่อกี้เราบอกแล้วเนาะ u เราเท่ากับ x a เราเท่ากับ2เอามาแทนค่า ก็จะเป็น x เท่ากับ2ไซน์เซต้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ให้เราทำเหมือนตัวแปร u เลย คือเราจะดิฟ x ออกมา แล้วก็ดิฟออกมาเลย dx เทียบอะไร เทียบเซต้านะ เพราะตัวนี้เราเป็นเซต้าเนาะ ก็เทียบเซต้า d เซต้าเท่ากับ d ส่วน d เซต้าของ2ไซน์เซต้าก็ดิฟออกมา dx จะเท่ากับดิฟ2ไซน์เซต้าจะได้เป็น2คูณกับดิฟไซน์ได้ดิฟไซน์ได้ดิฟนะดิฟไซน์ได้ cos เซต้าตัวนี้ก็เป็น d เซต้าทำเหมือนตัวแปร u เลยย้าย d เซต้าไปให้เหลือแค่ dx 2 cos เซต้า d เซต้าตอนนี้เรามีตรงนี้แล้วเราก็มีตรงนี้ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะแปลงโจทย์ของเราจาก x ให้เป็นพวกตรีโกณที่ติดเซต้าอยู่ โจทย์ของเราเป็นอินทิเกรต1ส่วน x กำลัง2รูท4ลบ x กำลัง2 dx ถูกไหม x ของเราเป็นอะไร2ไซน์เซต้าทั้งหมดกำลัง2รูท4ลบกับ2ไซน์เซต้าทั้งหมดกำลัง2ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะจาก dx เป็นอะไรเราบอกว่า dx ของเราเท่ากับตัวนี้เนาะคูณกับ2 cos เซต้า d เซต้าถูกไหมอินทิเกรต1ส่วนกระจายกำลัง2ให้เรียบร้อย2กำลัง2เป็น4ไซน์กำลัง2ก็ไซน์กำลัง2เซต้ารูท4ลบ4ไซน์กำลัง2เซต้าคูณกับ2 cos เซต้า d เซต้าทันเนาะตรงนี้เราจะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณขั้นแรกดึงตัวร่วมก่อนมี4เหมือนกันดึง4ออกมาดึงออกมาจากทั้ง2พจน์4คูณกับ1ลบไซน์กำลัง2เซต้าสังเกต1ลบไซน์กำลัง2เซต้ามันคือคอสกำลัง2ตัวนี้มันคือคอสกำลัง2เซต้าถูกไหมแปลว่าจากบรรทัดนี้เราจะได้เป็นอินทิเกรต1ส่วน4ไซน์กำลัง2เซต้ารูท4คอสกำลัง2เซต้าคูณกับ2คอสเซต้า d เซต้าตัวนี้เห็นจะชัดเลยเนาะ2กำลัง2ได้4เพราะว่าก้อนนี้ถ้าถอดรูทออกมามันจะเป็น2คอสเซต้าเฉยๆเลยข้างบนคูณ2คอสเซต้าหารด้วย2คอสเซต้าตัดกันได้ไหมก็ตัดปึ๊บเพราะว่าตัวนี้ก็หายไปถูกไหมเราจะเหลือแค่อินทิเกรต1ส่วน4ไซน์กำลัง2เซต้า d เซต้าคุ้นโจทย์ข้อนี้ไหม
ดึง1/4ออกมาหน้าอินทิเกรตได้ถูกไหมค่าคงที่สูตรอินทิเกรตสูตรแรกเลย1/4อินทิเกรต1ส่วนไซน์กำลัง2เซตาดีเซตาเรามาดูใบสูตรสิมี1ส่วนไซน์กำลัง2ให้เราไหมไม่มีถูกไหมความเป็นจริงมันไม่ใช่ไซน์เราต้องมองให้มันเป็นโคเซกก็คือ1/4อินทิเกรตโคเซกกำลัง2เซตาดีเซตาในใบสูตรเราจะไม่เห็นคำว่าโคเซกเราจะเห็นคำว่า CSC มันคือตัวเดียวกันนะเรามาดูสูตรอินทิเกรตสูตรที่11เราจะได้เป็น1/4วงเล็บลบคอตเซตาถูกไหมบวก4ทันไหมตรงนี้แต่คำตอบเราต้องการเป็นติด x ถูกปะเราไม่ได้เริ่มที่เซตาถูกไหมโจทย์เราเริ่มที่ x ถูกปะเราต้องกลับให้มันเป็น x แปลงยังไงคำถามอันนี้คือทริคเลยนะถ้าเราเจอคำตอบออกมาถ้ามันไม่ใช่เซตาเดียวๆให้วาดสามเหลี่ยมขึ้นมารอเลยสามเหลี่ยมกำหนดตรงนี้เป็นเซตาจากตรงนี้ x เท่ากับ2ไซน์เซตาย้าย2ไปหารก็จะเป็น x ส่วน2เท่ากับไซน์เซตาถูกไหมไซน์มันคืออะไรข้ามส่วนฉากถูกไหมข้ามฉากแปลว่าฉากของเราคือ2ข้ามของเราคือ x ถูกไหมคอดของเราคืออะไรคอดของเราคือชิดชิดสะกดผิดชิดส่วนข้ามถูกไหมเรายังไม่มีชิดเลยถูกปะก็หาพีทาโกรัส c กำลัง2คือ2กำลัง2ก็เป็น4ลบกับ x กำลัง2พีทาโกรัสนะสามเหลี่ยมมุมฉากทุกคนต้องได้แล้วเนาะแปลว่าคอร์ดเซต้าของเราก็จะเป็นอะไรรูท4ลบ x กำลัง2หารด้วยข้ามของเราก็เป็น x ก็เอามาแทนค่าจะได้เป็นลบรูท4ลบ x กำลัง2หารด้วย 4x บวก4นี่คือคำตอบสมบูรณ์แบบของข้อนี้ทันเนาะข้อที่เหลือพี่จะฝากเราไปทำแต่พี่จะให้เราทำข้อสุดท้ายข้อนี้แก้โจทย์ให้พี่หน่อยมันต้องเป็น y กำลัง3นะข้างบนข้อนี้เหมือนไอ้ข้อ5ตัวแปรเมื่อกี้เลยครบทุกเรื่องข้อพิเศษข้อนี้พี่ภูมิใจนำเสนอเป็นอีกข้อหนึ่งข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันเราเจอ x มาตลอดเนาะเปลี่ยนเป็น y บ้างเนาะเดี๋ยว y มันน้อยใจเนาะ x ทุกข้อเลยเหมือนเดิมเรามาดูในรูทก่อนดึงตัวร่วมได้ไหมถ้าเราเห็นว่ามันดึงตัวร่วมได้ไม่ต้องคิดอะไรมากดึงตัวร่วมก่อนเลยเราสนใจแค่ตรงนี้เนาะจะเป็น y กำลัง3ส่วนด้วยรูทข้างล่างดึงอะไรได้ y กำลัง4เนาะถูกไหมก็จะเหลืออะไร121 y กำลัง4ลบกับ1ถูกไหมรูทกระจายผลคูณได้ y กำลัง3หารด้วยรูท y กำลัง4คูณกับรูทของ121 y กำลัง4ลบด้วย1ก้อนนี้เราได้อะไรกำลัง2ได้ y กำลัง4ก็ต้องเป็น y กำลัง2ถูกไหมสังเกตข้างบน y กำลัง3ข้างล่างมี y กำลัง2อยู่ตัดกันได้ไหม
ตัดกันเหลืออะไรครับ เหลือแค่ y ก็จะเป็น y หารด้วยรูท121 y กำลัง4ลบด้วย1ถูกไหมมันคืออะไร u กำลัง2ลบด้วย a กำลัง2ปะถูกไหมในรูทของเรา u ของเราก็จะเป็น 11y กำลัง2 a ของเราก็จะเป็น1ถูกไหม u กำลัง2ลบ a กำลัง2ก็จะได้ u เท่ากับ a เซกเซตาถูกปะ u เป็น 11y กำลัง2ถูกไหม a ของเราเป็น1ก็เป็นเซกเซตาหันเนาะทำไงต่อดีแทนค่าเลยเหรอข้อเมื่อกี้จะทำอะไร เราดิฟถูกไหมเราย้ายไปก่อน111ไปหารก็เป็นเซกเซตาหารด้วย11ดิฟ y กำลัง2ได้อะไร dy กำลัง2ส่วน d เซตาได้เป็น 2y อะไร 2y dy ส่วน d เซตาถูกไหมจะเท่ากับเดี๋ยวฝั่งนี้ต้องดิฟด้วยดิฟเซกเซตาได้อะไรดูไปสูตรก็จะเป็นเซกเซตาแทนเซตาหารด้วย11ถูกไหมนี่ข้อสุดท้ายแล้วอีกนิดเดียวย้าย d เซตาขึ้นไป 2y dy เท่ากับเซกเซตาแทนเซตาหารด้วย11คูณกับ d เซตาเห็นอะไรไหม y dy กลับมาดูที่โจทย์เมื่อกี้เราตัดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะเขียนโจทย์ออกมาใหม่จากก้อนนี้เอาไปแทนค่าในโจทย์ก็จะได้เป็นอินดิเกต y หารด้วยรูท121 y กำลัง4ลบ1 dy ถูกปะ y dy เห็นอะไรยังเราไม่ต้องย้าย dy เราไม่ต้องย้าย y ไปหารเนาะถูกไหมเก็บ y ไว้ย้าย2ไปหาร y dy เท่ากับเซกเซตาแทนเซตาหารด้วย22 d เซตาตรงนี้ y dy ตรงนี้ก็ y dy เหมือนกันถูกปะแล้วก็แปลงเลยแทนค่าตัวนี้ก็จะได้อินดิเกตเจอ y dy เปลี่ยนเป็นเซกเซตาแทนเซตา d เซตาทั้งหมดหารด้วย22แล้วข้างล่างตรงนี้นะรูทอะไรจากตรงนี้มันคืออะไรมันคือ u กำลัง2ถูกปะ u ของเราคืออะไรตัวนี้ไง 11y กำลัง2เท่ากับเซกเซตาถูกปะแปลว่ามันก็คือเซกกำลัง2เซตาถูกปะลบด้วย1เอกลักษณ์ตรีโกณเซกกำลัง2ลบ1ได้อะไรได้อะไรเอ่ยเลื่อนขึ้นมาดูด้านบนตรงนี้มันคือสูตรนี้ถูกปะเราแค่ย้ายข้างเซกกำลัง2ลบ1เท่ากับแทนกำลัง2เซตาเพราะว่าข้างในเนี้ยมันได้เป็นแทนกำลัง2เซตาถูกปะถอดรูทได้เป็นแทนเซตาเฉยๆคูณกับ22ตัวนี้พี่ย้ายมาไว้ข้างหน้าเลยเนาะ1ส่วน22เซกเซตาคูณแทนเซตา d เซตาตัดกันได้ไหม
ถูกไหมเหลืออะไร1 ส่วน 22อินทิเกรตเซกเซตาดีเซตาถูกปะเท่ากับ1 ส่วน 22สูตรไหนเซกเซตาอยู่สูตรที่16ถูกไหมก็จะได้เป็นลอนแอบโซลูทของเซกเซตาบวกกับแทนเซตาทั้งหมดบวกด้วย 4 ต้องการรูปเซตาไหมเราต้องการเป็นรูปอะไร รูป x ถูกไหม x หรือ y y อย่านะไม่เอานะเห็น x ทุกข้อปุ๊บเจอข้อนี้มา y ปุ๊บไม่เอานะ dy ตอบ x มาเนี่ยแล้วเซกเซตาเท่ากับเท่าไหร่เซกเซตามีถูกปะแล้วแทนล่ะแบบเมื่อกี้เลยถ้าไม่ได้เจอเป็นเซตาเดียวๆเจออยู่ในรูปตรีโกณให้วาดสามเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้เมื่อกี้ของเรา 11y กำลัง2เท่ากับเซกเซตาถูกไหมเซกมันคืออะไรเซกมันคือ1 ส่วนคอสปะคอสคืออะไรชิดส่วนฉากปะชิดส่วนฉากก็ย้ายตกขึ้นไปก็จะเป็นฉากส่วนชิดถูกปะอันนี้มันคือส่วน1เนาะนี่เลยแปลว่าชิดของเราอ่ะเป็นแค่1แต่ฉากเนี่ย 11y กำลัง2และแทนเซต้าของเราคืออะไรแทนเซต้าคือไซน์ส่วนคอสมันก็คือข้ามส่วนชิดปะถูกไหมเรามีข้ามยังไม่มีถูกปะพีทาโกรัสก็จะเป็นรูท121y กำลัง4ที่กำลัง2เลยเนาะมันคือ 11y กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2โอเคไหมลบด้วย1ตอนนี้เรามีข้ามแล้วแทนเซต้าของเราก็จะได้เป็นรูท121y กำลัง4ลบ1หารด้วย1มันก็แค่รูท121y กำลัง4ลบด้วย1เรามีครบแล้วเนาะเอาไปแทนค่าเป็น1 ส่วน 22คูณกับลอนแอบโซลูทเซกเป็นเท่าไหร่ 11y กำลัง2เนาะ 11y กำลัง2บวกกับแทนเซต้าของเราเมื่อกี้คิดได้เป็นรูท121y กำลัง4ลบด้วย1แล้วก็ปิดวงเล็บปิดบวกด้วย4เสร็จสมบูรณ์ข้อนี้ดูดินิดเดียวเลยเห็นไหมบอกแล้วข้อนี้ไม่ยากอย่าผิดเขาให้ y มากับ dy ไม่เอา x นะครับข้อ1ตอบอะไรหรอที่เหลือไปทำเองได้ไหมได้เนาะทำเหมือนเดิมแหละโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับติววันนี้จบแล้วอยู่กันเยอะกว่าฟิสิกส์พี่รู้สึกซาบซึ้งในตัวน้องๆเป็นอย่างมากดูคิดแคลบ้างครับคิดแคลยอดวิวน้อยครับไม่ดูหรอก ว้าว โซสเปเชียลปิดก่อน